แมวกับไก่แมวตัวหนึ่งรู้สึกหิวจึงอยากจะขย้ำกินไก่ตัวนั้นซะแต่กลัวว่าสัตว์อื่นจะกล่าวหาว่าเป็นอันธพาลจึงหาข้ออ้างกล่าวโทษไปว่าเจ้านี่สร้างแต่ความเดือดร้อนโกงข้อขันทุกคืนทำให้คนอื่นเขาหลับเขานอนไม่ได้กันเลยข้าจะกำจัดเจ้าก็เพื่อความสุขของทุกคนเจ้าไก่รีบแก้ตัวว่าข้าไม่เคยขันกลางคืนเลยนะข้าขันแต่รุ่งเช้าเพื่อปลุกให้พวกเจ้าตื่นมาทำหน้าที่ของตนเองต่างหากเล่าจากนั้นแมวก็พูดขึ้นมาว่าถึงอย่างนั้นก็เถอะต่อไปนี้เจ้าจะไม่ต้องขันปลุกใครอีกแล้วเพราะข้าจะขย้ำกินเจ้าเดี๋ยวนี้แหละพอพูดจบแมวก็กระโดดตะปบไก่กินอย่างอร่อยกลายเป็นไก่ย่างไปเลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนพาลย่อมหาเรื่องเบียดเบียนทำร้ายผู้อื่นได้เสมอ